ช่างคม Power สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับก็วันนี้อยู่กับช่างคม Power เช่นเคยนะครับก็เดี๋ยวมารีวิวเจ้าตัวกล่อง Music Box ตัวนี้นะครับผมว่าใช้งานแล้วเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับก็เบื้องต้นนะครับชุดลำโพงซ้ายนะครับจะแยกเป็นชุดคอลัมน์นะครับกลาง3กลาง4นิ้ว3ดอกแหลม4นิ้ว1ดอกนะครับชุดฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเป็นคอลัมน์แบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดการต่อนะครับตอนนี้ผมอยู่ในโหมดไฟบ้านนะครับตัวนี้เป็นไฟ2ระบบนะครับไฟ2ระบบนะครับตัวแอมเป็น AS21P งาน Modify นะครับผมอันนี้ LED เปิดไฟข้างหน้าในตัวนะครับผมแล้วก็มีตัว วัดแรงดันหน้าเพจนะครับ42.4 โวลต์นะครับผมต่อปีใหม่ได้นะครับมี Line Out AUX นะครับที่ชาร์จแบตอันนี้ LED นะครับ on off นะครับส่วนวัดแบตเนี่ยด้านหน้ามันเต็มนะครับด้านหน้ามันเต็มผมดีไซน์มาไว้ข้างในครับไว้ตรงนี้เนาะดูแรงดันนะครับตรงนี้กับแบตเตอรี่นะครับด้านหลังการต่อนะครับจะเป็นสเปคคอนชุดสีดำนะครับเป็นลำโพงซ้ายต่อไปนู่นนะครับชุดลำโพงสีดำอีกตัวหนึ่งจะเป็นสเปคคอนลำโพงขวานะครับแล้วก็สีเงินจะเป็นชุดขับเบสนะครับขับเบสตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเจ้าตัวเพจไฟ2ระบบนะครับตอนนี้อยู่โหมด220 โวลต์นะครับผมตอนนี้อยู่โหมด220 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเจ้าตัวลำโพงซ้ายคอลัมน์กันนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็ดอกเสียงกลางข้างบนเป็นของT Audio นะครับดอกละ8โอห์มดอกละ80 วัตต์นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นของDK นะครับ6โอห์ม80 วัตต์นะครับตัวนี้เป็นของ Platinum นะครับเสียงแหลมตัวนี้รับ250 วัตต์สูงสุดนะครับ4นิ้วแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยต่อรวมกันทั้งอนุกรมแล้วก็ขนานลงที่6โอห์มนะครับฝั่งลำโพงขวาก็เหมือนกันนะครับลำโพงขวาก็เหมือนกันในส่วนของเสียงเบสเนี่ยผมเอามาเทสกับดอก Platinum X ตัวนี้นะครับโครงหล่อแม่เหล็ก2ชั้นโครงสีทองแล้วก็แม่เหล็ก180/2นะครับสเปคก็ค่อนข้างจะโหด1,000 วัตต์แม็กนะครับตัวนี้ก็เกือบขับสุดนะครับสำหรับแอมตัวนี้แต่ขับยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน 1,000 วัตต์แม็กเลยนะครับผมก็ขับได้ดีนะครับตู้เป็นสูตรอันนี้เป็นสูตรB1000นะครับ B1000ไม้15 มิลครับB1000หน้าเปิดแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบระบบเสียงไมค์กันก่อนเลยนะครับอันนี้ผมเอา LED ขึ้นนะครับเพื่อความสวยงามเนาะไมค์ก็จะใช้เป็นในส่วนของไมค์ลอยไมค์คู่ได้นะครับหรือไมค์เดี่ยวไมค์สายคือใช้งานได้หมดนะครับเพื่อนโอเคเดี๋ยวหาตำแหน่งก่อนแล้วกันด้านหลังก็จะลกๆหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยก็ตั้งได้ประมาณนี้นะครับเทสวัน1 2 3 4นี่ก็คือเสียงจากไมโครโฟนนะครับตัวลำโพงที่ต่อระบบไปแล้วนะครับตัวไมค์จะเป็นของJBL นะครับไมค์คู่ไมค์ลอยอินฟราเรดนะครับตัวนี้ครับเพื่อนๆนี่นะครับ JBL PG 100นะครับดูสัญญาณดีระยะตั้งก็5 เมตรนะครับตอนนี้ทดสอบเสียงระบบเสียงดีนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปเทสเสียงกันนะครับในระบบเทสเสียงเราใช้เพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับเราไปเทสเสียงกันเลยปากกาขึ้นมาจำบันทึกค้างจากหัวใจฝากให้อายพ่อได้อ่านคนสอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบร้อยตอนนี้ระบบเสียงเปิดได้ประมาณ 50% นะครับที่วอลลุ่มหลัง 50% ส่วนวอลลุ่มเบสจะอยู่ที่ 15:30
ซับวูฟเฟอร์อยู่ที่15 นาฬิกาแล้วก็เสียงแหลมอยู่ที่12 นาฬิกาเสียงกลางในเสียงกลางต่ำอยู่ที่11 นาฬิกานะครับ ตอนปีชะนำเต้าบังคำเมียงลางนมรงถ้าพนมทงจันกรุงโอ้ทองอ้อยบ้างลีละลืมตาวังอ้อยกรอบสาลาไก่ปากกามอยเลี้ยงสายชะนำนิพัดเต้า จะนำทำไมจะกระหม่อมเนียงสรรเกิดดอนให้นางพนมรุ้ง DJ Gray, DJ Gray, DJ Jimmy Bungkalon, and DJ Seven Remix.
การปรับก็ประมาณนี้นะครับ คุยขึ้นแล้วครับส่งรูปเรียนกันหน่อยครับโอเคครับเพื่อนๆก็เทสกันพอหอมปากหอมคอประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นเนาะก็เปิดนานไม่ได้เกรงใจข้างบ้านนะครับผมประมาณนี้ครับ ก็สนใจตัวไหนก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์ก็เริ่มต้นตั้งแต่200 วัตต์นะครับจะใช้ไปบ้านหรือไปแบตหรือมีคาราโอเกะในตัวก็แจ้งได้นะครับ สั่งทำตามออเดอร์นะครับผมแจ้งเข้ามาได้เนาะหรือใครอยากได้ชุดพร้อมฟังแบบนี้ก็ได้นะครับชุดลำโพงซ้ายขวาคอลัมน์แล้วก็ชุดเบสเอาพร้อมฟังไปเลยก็ได้นะครับสอบถามเข้ามาได้นอกหลังไม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งให้ด้วยนะครับ